ก็สวัสดีครับผมหนุ่มอยู่กับช่องหนุ่มซีเมนต์นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง Shopee Affiliate นะครับในปี 2024 นะครับว่ายังทำได้ไหมนะครับก็ตอบตรงนี้เลยนะครับว่า Shopee Affiliate ยังน่าทำอยู่นะครับซึ่ง Shopee Affiliate เนี่ยคืออะไรนะครับก็คือการแชร์ลิงก์นะครับให้มีคนเนี่ยมาซื้อสินค้าในลิงก์ของเรานะครับพอเขาซื้อสินค้าแล้วนะครับเราก็จะได้ค่าคอมในส่วนของตรงนั้นด้วยนะครับในปี 2024 เนี่ยผมก็ยังแนะนำทำอยู่นะครับในส่วนของการสมัครนะครับการสมัครก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็จะมีแบบ KOL ก็คือเราลิงก์กับตัวแพลตฟอร์มโซเชียลของเรานะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่เรามีร้านค้าอยู่แล้วนะครับแล้วเราอยากสร้างลิงก์ตัว Affiliate ขึ้นมานะครับส่วนผมก็จะเลือกตัวKOL นะครับก็คือลิงก์กับตัวแพลตฟอร์มโซเชียลของเรานะครับเราก็เลือกแล้วก็กดสมัครตามปกติได้เลยนะครับซึ่งก็สมัครไม่ยากนะครับพอสมัครเสร็จก็รอให้ครับเขาก็จะส่งอีเมลมานะครับพอเสร็จแล้วเราก็สามารถแปลงลิงก์ได้เลยนะครับทำลิงก์แล้วก็แชร์ไปในตัวโซเชียลต่างๆได้เลยนะครับเพื่อให้คนเข้ามาคลิกลิงก์ของเรานะครับแล้วก็กดซื้อนะครับผมก็จะมาบอกทริคอีกทริคหนึ่งนะครับส่วนที่เราจะได้ค่าคอมเยอะๆนะครับมันก็จะมีสินค้าอยู่ก็คือตัว Extra Com นะครับตัว Extra Com เนี่ยเวลาเราแชร์สินค้านะครับตัว Extra Com เนี่ยก็จะเลือกสินค้าเนี่ยตัวเปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับค่าคอมสูงๆให้เราเลือกอยู่ในนั้นนะครับเขาก็จะมีตัวสัญลักษณ์ Extra Com อยู่ด้านล่างของตัวสินค้านะครับให้เราเลือกเสร็จเราก็เอาตัวเนี้ยไปแชร์นะครับเพื่อที่จะได้ค่าคอมที่สูงขึ้นนะครับอย่างต่อมาผมก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว Shopee Mission ซึ่ง Shopee Mission เนี่ยมันก็จะมีพวกโบนัสเนี่ยเยอะมากๆนะครับตั้งแต่เราสมัครซึ่งขั้นตอนสมัครเดี๋ยวผมทำให้แล้วนะครับเวลาจะสมัครตัว Shopee Mission นะครับส่วนก่อนที่เราจะสมัคร Shopee Mission นะครับเขาก็จะให้เราสมัครตัวกรอกตัวแท็กกับตัว Payment ให้เราเรียบร้อยนะครับซึ่งผมก็ทำให้วิธีสมัครวิธีกรอกให้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Shopee Mission เนี่ยนะครับมันก็จะมีรายการเวลาเราทำเป้าอะไรได้นะครับก็จะมีเงินรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับก็ตั้งแต่เราต้องกรอกแท็กหรือสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็จะมีรางวัลเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เป็นรายได้ที่ดีมากๆนะครับหลายๆคนเขาก็ทำตรงนี้นะครับก็ต่อมาก็จะเป็นตัววิดีโอด้วยนะครับการไลฟ์เนี่ยนะครับก็สมัครได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมดเขตหรือยังนะครับแต่ก็สมัครไปก่อนนะครับครับก็จะมีทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Shopee Mission Extra Com ซึ่งจะมีค่าคอมเยอะขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวShopee Mission นะครับซึ่งการแชร์ลิงก์นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับสมมุติว่าเราเลือกค่าคอมในส่วนของตัวExtra Com นะครับพอเรากดเข้าไปมันก็จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างนะครับให้เรากดคัดลอกอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไปโพสต์ในตัวโซเชียลของมีเดียของเราต่างๆเลยนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่เลยครับพอมีคนเห็นเราหรือเพื่อนๆเรามากดคลิกซื้อนะครับเราก็จะได้ค่าคอมส่วนแบ่งตรงนั้นนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็น Extra Com ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้ครับก็เรียบร้อยลงไปแล้วนะครับกับการสมัครตัว Shopee Affiliate นะครับซึ่งปี 2024 นี้นะครับก็ยังแนะนำให้เพื่อนๆทำอยู่นะครับไม่ว่าจะสมัครเพิ่มเติมก็เป็นตัว Mission Extra Com ยังมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไลฟ์วิดีโอติดตะกร้าเพื่อให้คนซื้อสินค้าแชร์ลิงก์ต่างๆนะครับผมก็ยังทำได้อยู่นะครับในปี 2024 ในส่วนของตัวเพื่อนๆจะสมัครนะครับตัว Shopee Affiliate ผมก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆสมัครลิงก์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ตัวรหัสการแนะนำของผมด้วยนะครับแล้วก็พอสมัครเสร็จอะไรเรียบร้อยเราก็สามารถแชร์ลิงก์
แล้วก็เลือกค่าไม่ชอบค่าคอมมิชชั่นสูงๆได้เลยนะครับในส่วนของตัวเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าผมมาตอบผมก็จะตอบให้หมดทุกคนเลยนะครับก็ฝากติดตามไว้เลยนะครับผมก็จะมาแนะนำการหารายได้ต่างๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมบ๊ายบาย